การแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินคดีฆ่ามนุษย์ยุศาลที่คำนึงถึงผู้ถูกข้อหาองค์การแห่งงานสากลคาดคะเนในปี 2016 มีหลายกว่า 40 ล้านคนที่เป็นผู้ถูกข้อหาจากการฆ่ามนุษย์ทั่วโลกในแต่ละปี ผู้ถูกข้อหาเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นแม่หญิงและเด็กน้อยที่ถูกฆ่ามนุษย์เพื่อจุดประสงค์ของการขูดรีดทางเพศผู้ถูกข้อหาจากการฆ่ามนุษย์มีสิทธิในการเข้าถึงความยุติธรรมเพื่อดำเนินคดีฆ่ามนุษย์อย่างมีประสิทธิภาพพวกเขาต้องการการร่วมมือจากผู้ถูกข้อหาในฐานะพยานในการไต่สวนคดีแต่ว่าผู้ถูกข้อหาส่วนใหญ่เวลาปรากฏตัวต่อหน้าศาลมันมีความยุ่งยากหลายและเป็นประสบการณ์ที่น่าย่านกลัวศาลมีความเข้มขึงและผู้ถูกข้อหามักจะประสบกับความย่านกลัวและความวิตกกังวลเมื่อรู้ว่าพวกเขาเจ้าจะต้องมาศาลโดยเฉพาะในเวลาที่พวกเขาต้องให้การเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ยุ่งยากและมีความบอบช้ำทางด้านจิตใจผู้พิพากษาและพนักงานของศาลมีบทบาทที่สำคัญหลายในการลดพ้นอันตรายเพิ่มเติมต่อกับผู้ถูกข้อหาเพื่อช่วยให้ศาลมีความละเอียดอ่อนหลายขึ้นต่อกับผู้ถูกข้อหาบรรดาตัวชี้วัดที่ได้มีการพัฒนาขึ้นเพื่อปกป้องสิทธิของผู้ถูกฆ่ามนุษย์8ตัวชี้วัดมีความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของผู้ถูกข้อหาการดำเนินคดีของศาลที่จะต้องคำนึงถึงผู้ถูกข้อหาบุคลากรในแขนงยุติธรรมได้รับการฝึกอบรมการบริการและให้ข้อมูลแก่ผู้ถูกข้อหาการบริการด้านกายภาพจิตวิทยาและการฟื้นฟูทางสังคมของผู้ถูกข้อหาการบริการด้านการแพทย์และนิติวิทยาแก่ผู้ถูกข้อหาการบริการแบบพิเศษแก่ผู้ถูกข้อหาที่เป็นเด็กและการบริการแบบพิเศษให้แก่ผู้ถูกข้อหาที่ด้อยโอกาสรวมทั้งผู้ถูกข้อหาที่มีความพิการลองเบิ่งรายละเอียดเพิ่มเติมความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของผู้ถูกข้อหาเป็นสิ่งที่สำคัญหลายที่ศาลต้องรับประกันว่าผู้ถูกข้อหาได้รับการปกป้องจากภัยอันตรายเพิ่มเติมการคุกคามหรือการข่มขู่จากผู้ฆ่ามนุษย์และผู้ร่วมขบวนการของเขาเจ้ามันเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันที่ผู้ถูกข้อหาต้องได้เหตุการตัดสินใจโดยมีการแจ้งข้อมูลอย่างครบถ้วนเมื่อตกลงที่จะให้การในฐานะพยานเพื่อให้สิ่งนี้ศาลต้องได้ปกป้องเขาเจ้าและความเป็นส่วนตัวของผู้ถูกข้อหาและเขาเจ้าสามารถเหตุได้โดยการให้ข้อมูลแก่ผู้ถูกข้อหาเกี่ยวกับขบวนการและการขอความยินยอมเพื่อดำเนินการต่อและรับประกันว่าสื่อมวลชนจะบ่เผยแพร่เอกสารใดๆที่เป็นการระบุตัวตนของผู้ถูกข้อหาการลบเอกสารทั้งหมดที่ระบุตัวตนของผู้ถูกข้อหาในการตัดสินและนำไส้น้ำแฝงหรือสื่อปลอมนำไส้ห่องล้อถ่าที่แยกต่างหากและทางเข้าที่เป็นส่วนตัวให้แก่ผู้ถูกข้อหาปิดห้องประชุมศาลต่อสาธารณะในเวลาที่ผู้ถูกข้อหาสนองหลักฐานของเขาเจ้าหรือนำไส้การบันทึกแบบล่วงหน้าต่อกับคำให้การให้การตัวชี้วัด 2 การดำเนินคดีของศาลที่จะต้องคำนึงถึงผู้ถูกข้อหาเพื่อซุกยุให้ผู้ถูกข้อหามีส่วนร่วมในขบวนการไต่สวนคดีมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่ศาลจะต้องสนองให้มีสภาพแวดล้อมที่ให้การสนับสนุนเป็นบอนที่ผู้ถูกข้อหารู้สึกปลอดภัยและสบายใจที่จะเล่าเหตุการณ์คืนต่อกับสิ่งที่พวกเขาได้มีประสบการณ์ผ่านมามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่ศาลจัดบุริมสิทธิ์และเร่งรัดในการเฮ็ดคดีฆ่ามนุษย์เพื่อเฮ็ดให้ผู้ถูกข้อหาสนองหลักฐานที่ดีที่สุดของเขาเจ้าให้แก่ศาลในเวลาที่เหตุการณ์ยังใหม่ในใจเขาเจ้านำใส่คำให้การก่อนการไต่สวนคดีและวิดีโอซึ่งสายในเวลาไต่สวนคดีซึ่งมักจะเป็นวิธีการที่ผู้ถูกข้อหาบ่จำเป็นต้องเข้าร่วมประชุมศาลด้วยตนเองมันยังเป็นวิธีการที่ผู้ถูกข้อหาสามารถกลับคืนบ้านได้ไวขึ้นถ้าหากผู้ถูกข้อหาจำเป็นต้องมาศาลเพื่อสนองหลักฐานของเขาเจ้าด้วยตนเองมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่ว่าต้องมีการกะเกียมการเดินทางแบบพิเศษให้แก่ผู้ถูกข้อหาเพื่อรับประกันว่าพวกเขาเจ้ามีความปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆในเวลาเดินทางเพื่อไปศาลและออกจากอาคารของศาลโดยเฉพาะถ้าหากมีความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของพวกเขาเจ้าก็ให้มีห้องล้อท่าที่แยกต่างหากให้แก่ผู้ถูกข้อหาเพื่อบ่ให้พวกเขานั่งอยู่กับกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับผู้ถูกหาและอนุญาตให้ผู้ถูกข้อหามีผู้ให้การสนับสนุนหรือผู้ปกครองอยู่นำพวกเขาเจ้าตลอดระยะเวลาของการไต่สวนคดีในเวลาไต่สวนคดี
ผู้พิพากษาและทนายความผู้ปกป้องทนายความจะต้องหลีกเลี่ยงการนำใช้ภาษาที่หุนแหงหรือภาษาที่บ่เหมาะสมหรือน้ำเสียงที่บ่เหมาะสมหลีกเลี่ยงการตัดสินและรับประกันว่าพวกเขาเจ้าจะบ่ตำหนิผู้ถูกข้อหาต่อกับสถานการณ์หรือทางเลือกที่พวกเขาเจ้าได้เห็นด้วยการบ่ถามคำถามที่มีลักษณะตำหนิหลีกเลี่ยงการขอให้ผู้ถูกข้อหาแล้วคืนเรื่องส่วนตัวของเขาเจ้าโดยบ่จำเป็นอนุญาตให้ผู้ถูกข้อหาแล้วคืนเรื่องของเขาเจ้าโดยบ่มีการคัดขวางที่บ่จำเป็นมีภาษากั้นระหว่างพยานและผู้ฆ่ามนุษย์หรืออนุญาตให้ผู้ถูกข้อหาให้การจากห้องอื่นผ่านวิดีโอซึ่งพวกเขาบ่จำเป็นต้องเผชิญหน้ากับผู้ถูกหาที่สามารถข่มขู่เขาเจ้าได้หลายและป้องกันจำเลยจากการสอบถามโดยกงหรือติดต่อกับผู้ถูกข้อหาโดยกงสุดท้ายนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญหลายที่ผู้ถูกข้อหาจะได้รับความเป็นธรรมและค่าตอบแทนที่เหมาะสมในการเข้าร่วมการไต่สวนคดีตัวซี่วัด 3 บุคลากรแขนงยุติธรรมได้รับการฝึกอบรมโดยปราศจากความรู้ที่ถูกต้องทักษะและความสามารถผู้พิพากษาและพนักงานบ่สามารถสนองมาตรการที่เหมาะสมเพื่อรับมือกับพยานที่มีความเสี่ยงใดมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่พนักงานศาลและผู้พิพากษาได้รับการฝึกอบรมอย่างเป็นประจำเพื่อรับประกันว่าพวกเขาเจ้ามีความรู้และทักษะที่เหมาะสมโดยเฉพาะในเวลาที่รับมือกับผู้ถูกข้อหาที่มีความเสี่ยงซึ่งรวมมีการฝึกอบรมเกี่ยวกับเพศหญิงชายของการฆ่ามนุษย์และความเข้าใจเกี่ยวกับบรรทัดฐานทางสังคมที่มีผลกระทบด้านลบต่อผู้ถูกข้อหาที่เป็นเพศหญิงเพศชายและเด็กน้อยมันยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่ศาลจะพัฒนามาตรฐานขั้นตอนการปฏิบัติต่อผู้ถูกข้อหานโยบายประเภทนี้รับประกันว่าทุกคนมีความเข้าใจที่จะแจ้งเกี่ยวกับมาตรฐานการบริการขั้นพื้นฐานที่คาดหวังไว้และรับประกันว่าผู้ถูกข้อหาได้รับการปฏิบัติด้วยวิธีการที่คำนึงถึงความอ่อนไหวตัวซี่วัด 4 การบริการและสนองข้อมูลให้แก่ผู้ถูกข้อหาผู้ถูกข้อหาหลายคนบ่ฮู้เกี่ยวกับการบริการและการสนับสนุนที่มีอยู่ต่อเขาเจ้าและพวกเขาเจ้ามักจะบ่มีข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิของเขาเจ้าตามกฎหมายในขณะที่ศาลบ่สามารถให้คำแนะนำเฉพาะทางด้านกฎหมายให้แก่ผู้ถูกข้อหาได้พวกเขาเจ้าสามารถสนองข้อมูลในภาษาที่เขาเจ้าเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิทางด้านกฎหมายขบวนการไต่สวนคดีการชดเชยค่าเสียหายหรือค่าตอบแทนพยานที่มีอยู่ให้แก่พวกเขาเจ้าและวิธีการรับเอาผลประโยชน์เหล่านี้ตัวซี่วัด 5 การบริการด้านกายภาพจิตวิทยาและการฟื้นฟูทางสังคมของผู้ถูกข้อหาผู้ถูกข้อหาจำเป็นต้องมีการบริการและการสนับสนุนเฉพาะเพื่อข้ามผ่านความบอบช้ำทางด้านจิตใจที่พวกเขามีประสบการณ์ผ่านมาในขณะที่ศาลส่วนใหญ่บ่สามารถสนองการบริการการสนับสนุนเหล่านี้ด้วยตนเองพวกเขาเจ้าสามารถพิจารณาการพัฒนาการร่วมมือกับรัฐบาลและองค์การจัดตั้งที่บ่สังกัดรัฐบาลผู้ที่สามารถแก้ไขความต้องการเฉพาะของผู้ถูกข้อหาได้การบริการเหล่านี้รวมมีคำแนะนำทางด้านกฎหมายการบริการด้านการแพทย์การให้คำปรึกษาและการสนับสนุนทางด้านการเงินศาลสามารถสนองข้อมูลการบริการและการสนับสนุนที่มีให้แก่ผู้ถูกข้อหาโดยการนำใช้กลไกการส่งต่อแห่งชาติที่มีอยู่ตัวซี่วัด 6 การบริการด้านการแพทย์และนิติวิทยาแก่ผู้ถูกข้อหาผู้ถูกข้อหาจากการฆ่ามนุษย์อาจจะต้องการด้านการแพทย์เพื่อที่จะได้รับการแก้ไขบางคนอาจจะมีปัญหาด้านทางกายหรือจิตวิทยาคนอื่นๆอาจจะติดเชื้อพยาธิหรือถูกบังคับให้นำใช้ยาเสพติดเพื่อเป็นวิธีการควบคุมและก่อให้เกิดการติดยาเสพติดเพื่อช่วยให้พวกเขารับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากและวิตกกังวลที่พวกเขาเจ้าได้พบคดีฆ่ามนุษย์บางคดีมีหลักฐานด้านการแพทย์และหลักฐานทางนิติวิทยาศาลอาจจะมีการห้องขอหลักฐานดังกล่าวฉะนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่หลักฐานทางด้านการแพทย์หรือหลักฐานทางนิติวิทยาที่ห้องขอโดยศาลแม่นอิงตามคู่มือแนะนำขององค์การอนามัยโลกและหลักฐานทั้งหมดที่ได้ถูกควบรวมอย่างเหมาะสมโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีทักษะและความชำนาญผู้พิพากษาและพนักงานอัยการควรได้รับการฝึกอบรมเฉพาะด้านเพื่อสร้างความเข้มแข็งและข้อจำกัดเกี่ยวกับหลักฐานด้านการแพทย์และหลักฐานทางนิติวิทยาน้ำหนักที่ยืนยันได้ค
ความสำคัญด้านวัตถุหรือความเกี่ยวข้องในคดี ตัวซีวัด7 สารที่คำนึงถึงความอ่อนไหวของเด็กข้อมูลขององค์การ UNODC แสดงให้เห็นว่าเด็กน้อยกวมเอาถึง 50% ของผู้ถูกข้อหาจากการฆ่ามนุษย์ทั้งหมดมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่ผู้พิพากษาและพนักงานศาลได้รับการฝึกอบรมอย่างเป็นปกติเกี่ยวกับวิธีการที่คำนึงถึงความละเอียดอ่อนต่อกับผู้ถูกข้อหาที่เป็นเด็กย้อนอันตรายจากทางกายจิตวิทยาและอันตรายจากจิตสังคมที่เด็กถูกข้อหาจากการฆ่ามนุษย์ได้ประสบผ่านมาและย้อนความเสี่ยงที่จะถูกขูดรีดของเขาเจ้าเพิ่มขึ้นเด็กจำเป็นต้องได้รับการรับมือแยกจากผู้ใหญ่และมีความแตกต่างหลายจากผู้ใหญ่ในเวลาที่รับมือกับเด็กผลประโยชน์สูงสุดของเด็กจะต้องได้พิจารณาเป็นหลักในคดีจะต้องมีการดำเนินการเฉพาะในเวลาที่สอบถามพยานที่เป็นเด็กและขบวนการต้องคำนึงถึงความละเอียดอ่อนด้านอายุของเด็กวัฒนธรรมภาวะความเป็นผู้ใหญ่ความเข้าใจและความต้องการเฉพาะของเด็กตัวซีวัด8 ผู้ถูกข้อหาที่มีความพิการผู้ถูกข้อหาจากการฆ่ามนุษย์ที่เป็นคนพิการยิ่งประสบกับสิ่งท้าทายหลายอย่างบทรายงานขององค์การ UNODC ปี 2018 คาดคะเนว่าเกือบ 2% ของผู้ถูกข้อหาจากการฆ่ามนุษย์มีความพิการมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่ว่าศาลเฮ็ดเวียกกับผู้ถูกข้อหาเหล่านี้เพื่อข้ามผ่านกับสิ่งกีดขวางหลายอย่างที่พวกเขาเจ้าประเสริญอยู่ในเวลามาศาลสิ่งที่ศาลสามารถเฮ็ดได้เพื่อรับประกันว่ามีป้ายอย่างเพียงพอในตลอดศาลโดยการนำใช้สัญลักษณ์การเข้าถึงแบบสากลเพื่อช่วยให้ทุกคนเคลื่อนไหวได้อย่างทั่วถึงในตึกอย่างเป็นอิสระศาลยังสามารถรับประกันว่าข้อมูลของศาลที่สนองให้เป็นรูปแบบที่เข้าถึงได้และบ่แม่นภาษากฎหมายในเวลาไต่สวนคดีศาลควรนำใช้ผู้แปลภาษาถ้าจำเป็นเพื่อรับประกันว่าพยานสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพกับศาลและเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลาดำเนินคดีโดยการเฮ็ดเวียกร่วมกันเพื่อจัดตั้งปฏิบัติวิธีการที่คำนึงถึงความละเอียดอ่อนของผู้ถูกข้อหาศาลสามารถเริ่มสร้างความเปลี่ยนแปลงเพื่อรับประกันว่าพยานที่มีความเสี่ยงทุกคนโดยเฉพาะผู้ถูกข้อหาจากการฆ่ามนุษย์ได้รับข้อมูลที่จำเป็นและได้รับการสนับสนุนที่เขาเจ้าต้องการมันยังรับประกันอีกว่าขบวนการแม้นได้เอาผู้ถูกข้อหาเป็นใจกลางโดยมีความเห็นอกเห็นใจคำนึงถึงความละเอียดอ่อนเคารพและบ่มีการตัดสินเพื่อเฮ็ดให้การดำเนินคดีฆ่ามนุษย์มีประสิทธิภาพพวกเขาจำเป็นต้องร่วมมือกับผู้ถูกข้อหาในฐานะพยานในการไต่สวนคดีผู้ถูกข้อหาและพยานมีท่าแห่งที่จะให้ความร่วมมือหลายกว่าถ้าเขาเจ้ารู้สึกปลอดภัยมีความปลอดภัยและได้รับความเคารพและเข้าใจความต้องการของเขาเจ้าและได้รับการแก้ไขอย่างเหมาะสมพวกเขาต้องเฮ็ดเวียกร่วมกันเพื่อรับประกันว่าระบบการสนับสนุนผู้ถูกข้อหาจากการฆ่ามนุษย์ในการเข้าถึงความยุติธรรมหลุดพ้นภัยอันตรายเพิ่มเติมในขั้นตอนขบวนการและรับรู้สิทธิมนุษย์ของเขาเจ้า